เช้านี้ผมมาสูบน้ำเมื่อคืนนี้ฝนตกเยอะมากอ่ะปีนี้ยอมรับเลยว่าฝนดีจริงๆนะดูดิดูน้ำท่วมสวนดูดิเยอะนะวันนี้ถือว่าเยอะที่สุดแล้วแต่ไม่เป็นไรนะครับเอาอยู่เออดีว่ามันตั้งสูบง่ายไงแต่ถ้าตั้งสูบยากมันก็ลำบากหน่อยอันนี้ไปสูบน้ำมันเบนซินมันก็ง่ายเนาะครับผมสำหรับพื้นที่ที่น้ำท่วมจริงๆอ่ะน่าสงสารเขาอย่างผมนี่มันแก้ไขได้นะครับโอเคนะครับทุกคนตื่นกันหรือยัง